ดูก่อนอานนท์เธอพึงเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญา10 ประการแก่คิลิมานนท์อาพาธของคิลิมานนท์เนี่ยจะสงบระงับโดยพลันเพราะได้สัญญา10 ประการนะเป็นฐานะที่จะมีได้หรืออีกสำนวนหนึ่งก็คืออาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะนะสัญญา10 ประการเป็นไฉนอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอสุภสัญญาอนิจจสัญญาก็ไม่เที่ยงเนี่ยความไม่ใช่ตัวตนอสุภสัญญาอาทินวสัญญาปหานสัญญาวิราคะนิโรธะสัพพะโลเกอนัพพิรตะสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญาอานาปานสติและพระองค์ก็อธิบายทีละอันอนิจจสัญญาเป็นไฉนดูก่อนอานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีอยู่คนไม้ก็ดีเรือนว่างก็ดีพิจารณาเห็นดังนี้ว่ารูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาสังขารวิญญาณต้องเห็นครบกัน5เลยนะย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงในอุปทานขันธ์ทั้ง5เหล่านี้ด้วยประการอย่างนี้นี่เรียกว่าอนิจจสัญญาสิ่งเหล่านี้เราสามารถเห็นได้ในขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจวิญญาณอยู่กับลมหายใจรูปเคยตั้งอยู่พอวิญญาณเคลื่อนออกไปจากที่ใดที่นั้นก็ถือว่าดับเหมือนกับวิญญาณเคยรู้ความคิดแต่พอเราดึงกลับมาความคิดดับไหมดับจริงๆถ้าวิญญาณเนี่ยเคลื่อนออกจากรูปเนี่ยรูปดับแล้วนะและความเป็นเราเนี่ยมันไปพร้อมกับวิญญาณมันไปพร้อมกับตัวจิตนี่ดังนั้นตัวจิตไปรับรู้ความคิดความเป็นเราอยู่ตรงโน้นนะร่างกายที่นั่งอยู่นี้ไม่มีวิญญาณครองเนี่ยพระศาสดาบอกกายเธอไม่มีวิญญาณครองแล้วนะเราจะเห็นว่าขณะนั้นเนี่ยรูปดับนามเกิดนะเราก็เห็นรูปดับดึงจิตกลับมาที่รูปเกิดขึ้นอีกครั้งเกิดในความรู้ของจิตนั่นเองที่บอกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วได้บังเกิดขึ้นในความรู้ของจิตรับรู้ละขณะนี้มีรูปหายไปรูปเกิดขึ้นนะนี่เกิดดับเห็นอย่างนี้เพราะบางคนจะไปคิดว่าเกิดดับเนี่ยคือหายใจเข้าสุดเกิดบ้างดับบ้างหายใจออกสุดเกิดดับอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวกันนะจิตไม่มีความรู้ในลมหายใจดับแล้วจิตกลับมามีความรู้ในลมหายใจเกิดแล้วเท่ากับรูปเนี่ยตั้งอยู่แล้วก็แปรเปลี่ยนเห็นไหมแปรเปลี่ยนไม่คงที่อย่างน้อยเห็นความไม่คงที่แล้วและการที่วิญญาณเข้ามาตั้งอยู่กับรูปแล้วเห็นรูปไม่คงที่วิญญาณก็ไม่คงที่เช่นกันนะดังนั้นวิญญาณเคยตั้งอยู่กับรูปก็แปลเปลี่ยนอีกเหมือนกันก็ไปตั้งอยู่ในนามจะเป็นนามธรรมจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารก็แล้วแต่นะพอเราไปรับรู้นามคือเราไปสนใจนามปั๊บเราก็จะเห็นนามเกิดตั้งอยู่สักพักเราดึงกลับมาลมนามดับรูปเกิดแต่เวลาเห็นเนี่ยมันจะเห็นทีละตัวนะแต่พอเราเห็นทีละตัวบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันถึงจะมาประมวลได้ว่าอ๋อวิญญาณมันวนอยู่ในขันธ์ทั้ง4อย่างนี้บางทีมันไม่ได้เห็นพร้อมกันอย่างนี้หรอกมันเห็นทีละตัวดังนั้นบางพระสูตรพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าขณะที่เธอมีนันทิเนี่ยเธอจะเห็นเกิดทั้งที่ตรงนี้ดับนั่นแสดงว่าพระพุทธเจ้ามุ่งความสนใจไปสู่ตรงโน้นให้เราสังเกตตรงโน้นแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะสังเกตเห็นตรงนั้นแหละเพราะความสนใจจะเคลื่อนไปพร้อมกับจิตไงความเป็นเราเคลื่อนไปพร้อมกันดังนั้นตรงนั้นเท่ากับนามเกิดเราละนันทิดึงกลับมาเราจะเห็นนามดับโดยปกติแล้วคนจะยังไม่สนใจณจุดนี้จะคอยสนใจตรงโน้นจะชี้ออกจากตัวหมดนะก็จะเห็นอารมณ์เกิดอารมณ์ดับอารมณ์เกิดอารมณ์ดับ
พอเห็นอารมณ์เกิดดับอย่างเนี้ยมันก็จะไปเข้าสู่ตรงเนี้ยนะเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงนะจะเห็นครบสัญญาสังขารที่เกิดขึ้นเนี่ยสักพักหนึ่งก็แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นนั่นแหละความไม่เที่ยงของมันความไม่คงที่ความไม่เที่ยงหรืออีกอย่างพระองค์จะใช้คำว่าอัตถังคมะความตั้งอยู่ไม่ได้สองคำนี้ก็จะใช้เหลื่อมกันนิดนึงจริงๆมันก็เหมือนกันแต่บางคราวเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะใช้เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้คือมันไม่คงอยู่อย่างเดิมนะเมื่อมันตั้งอยู่อย่างเดิมไม่ได้นั่นแหละคือการแปรเปลี่ยนพอเราเห็นครบทุกตัวอย่างเนี้ยอันเนี้ยเรียกว่าอนิจจสัญญาได้ผลละแล้วอนิจจสัญญาเมื่อได้ผลจริงๆเนี่ยพระองค์บอกว่าจะต้องเหมือนกับขนไก่ที่โดนความร้อนแล้วต้องหดงอหงิกงอกลับเข้ามานะความพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยจะต้องถอยกลับลงนะความยินดีความพอใจแต่ก็ให้ระวังอีกว่าพอเราคิดว่าความพอใจหดกลับลงเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องไม่เสพพอไม่เสพปุ๊บแล้วงั้นข้าวก็ไม่ต้องกินมันก็เลยเหวี่ยงไปกับพวกที่เป็นอเจลกะเสื้อผ้าไม่ใส่นะกินอาหารสกปรกรกเลอะเทอะกองไว้กับพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหวี่ยงไปตรงนั้นเองนะระวังดีๆนะก็ต้องเข้ามัชฌิมาปฏิปทานะพระพุทธเจ้านี้ก็จะสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบฝุ่นลงบาทก็ไม่ได้ต้องล้างบาทต้องล้างเช็ดเก็บเช็ดถูให้เรียบร้อยเอามาตากแดดให้มันหายชื้นแล้วค่อยเอาไปเก็บสอดเข้าใต้เตียงเป็นระเบียบเรียบร้อยถ้าเราบอกว่าสิ่งนี้ไม่ดีมันก็สิ่งนี้อีกมุมมองก็จะกลายเป็นทำไมต้องยึดมั่นถือมั่นทำไมระเบียบต้องเยอะก็จะมองอย่างนี้อีกนั่นคือเวลาปล่อยวางแล้วพระเจ้าก็มีบัญญัติสิ่งเหล่านี้เพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมเราจะใช้เสื้อผ้าไม่ซักเลยก็ปล่อยวางนะมันก็เกินพอดีอีกเหมือนกันดังนั้นพระศาสดาก็จะบัญญัติความพอดีมาบัญญัติความพอดีมาการกินพอดีเป็นยังไงเสื้อผ้านุ่งห่มพอดีเป็นยังไงเสนาสนะพอดีเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะบัญญัติหมดยุกยาเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆอย่าสะสมบริขารมากนะอะไรต่ออะไรจะมีบัญญัติหมดนะก็เพราะบางทีสาวกคิดไม่ออกคิดไม่เป็นในเรื่องเหล่านี้มองไม่ออกถึงนะภัยที่จะเกิดขึ้นนะโดยความบกพร่องแม้เพียงเล็กน้อยอย่างนี้ก็จะเป็นเฉพาะปัญญาของสัมมาสัมพุทธะก็จะคอยบัญญัติเอาไว้แก้ไขไว้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนิจจสัญญานะตอนนี้อนัตตสัญญานะพระองค์ก็บอกว่าอานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้อยู่ป่าก็ดีคนไม้ก็ดีเรือนว่างก็ดีนะพิจารณาว่าจักขุเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตานะหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตาจมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นนะรสกายโผฏฐัพพะนะใจเป็นอนัตตาธรรมารมณ์เป็นอนัตตาไปดูบาลีกันหน่อยอันนี้ทัสสะเนี่ยก็คือ10นะทัสสะอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาแล้วก็บอกอนิจจสัญญาเป็นไฉนนะก็จะเห็นนะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอนิจจานุปัสสีอนัตตสัญญาเป็นยังไงจักขุนะจักขุเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาโสตคานะกันทะจิวหาลิ้น
โปฏฐัพพะลืมตัวนี้ไปอันกายโยนะก็โปฏฐัพพะมโนธัมมังหรือธัมมาถ้าธัมมาก็หลายตัวหน่อยนามธรรมหลายตัวทั้งหมดเป็นอนัตตาติเวลาท่านแยกอันนี้ท่านก็จะใช้มโนธัมมาแต่ถ้าเป็นองค์ประกอบของภาษาก็จะมีมโนวิญญาณเข้ามาอีกคือรอยแสงที่ปรากฏบนฉากอย่างนี้นะเราสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ยล้วนอยู่ในกรอบของขันธ์ห้าจะเหมือนกับอีกพระสูตรหนึ่งที่พระศาสดาบอกว่ากฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีบัญญัติเพื่อหมวดธรรมเหล่าไหนนะพวกอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยการเกิดการเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยบัญญัติเพื่ออะไรเพื่อขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่ได้บัญญัติเพื่ออสังคตะหรือนิพพานหรืออะไรนะดังนั้นธรรมะเหมือนกันก็จริงว่าเพราะเขามักจะบอกว่านิพพานก็เป็นธรรมอันหนึ่งนิพพานก็เลยไม่ใช่ตัวตนด้วยนะประโยงแบบนั้นแต่มันเป็นธรรมะคนละกลุ่มกันเป็นสังคตะกับอสังคตะนะระวังตรงนี้ดีๆ กลิ่นเป็นอนัตตานะจมูกกลิ่นลิ้นนะรสสิ่งใดที่เป็นอนัตตาเนี่ยสิ่งนั้นจะเป็นไปเพื่ออาพาธนะถ้าลิ้นเป็นอัตตาแล้วซ้ายลิ้นจะเป็นไปเพื่ออาพาธไหมพระเจ้าก็บอกถามก็บอกไม่เป็นถ้าเป็นอัตตาแต่เพราะลิ้นเป็นอนัตตาลิ้นจึงเป็นไปเพื่ออาพาธดังนั้นสิ่งที่เป็นอนัตตาเนี่ย นั่นคือสิ่งนั้นต้องเป็นไปเพื่ออาพาธคือมีการแปรเปลี่ยนไม่คงที่เราก็มาดูฝั่งนี้ได้นะใจเป็นอนัตตาธรรมาเนี่ยเขาใช้ธรรมารมณ์ธรรมาหรือธรรมังในบางพระสูตรก็จะธรรมังเป็นอนัตตาย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งหลายทั้งภายในและภายนอกอกถ้าพูดอายตนะก็จะไม่พูดเรื่องขันธ์ห้านะถ้าพูดขันธ์ห้าเพราะมันแทนกันได้อันเดียวกันอายตนะเนี่ยก็มักจะไปลงรายละเอียดในส่วนของรูปว่าแตกเป็นอีก5อายตนะเพราะในรูปจะมีตาหูจมูกลิ้นกายนามธรรมก็จะรวมเป็นใจแต่พอพูดขันธ์ห้าเนี่ยโยมจะเห็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายจะถูกยุบมาเหลือคำว่ารูปนามธรรมคำว่าใจจะถูกแตกเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเห็นไหมแตกนามธรรมออกเป็น4อย่างนี้จริงก็คือสิ่งเดียวกันนะก็ให้เข้าใจว่าแล้วแต่พระพุทธเจ้าจะเลือกในการใช้พระองค์ก็ตรัสว่าตรงเนี้ยเรียกอนัตตสัญญาดังนั้นแต่ละอันที่พระศาสดายกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับสิ่งนี้มันเคยมีนะแปรเปลี่ยนแล้วแปรเปลี่ยนเสื่อมไปเรื่อยๆนะโดนน้ำโดนลมโดนไฟขยี้หมดหายไปความเป็นกระดาษหมดไปไม่มีละนะเมื่อกี้ยังเคยเป็นแผ่นหมดไปละตัวตนมันมีชั่วคราวแป๊บเดียวเนี่ยอนัตตานะตัวตนมันเป็นไปเพื่ออาพาธนะหรือทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้เนี่ยมันก็เปลี่ยนตัว
ตัวตนเดิมหายไปแล้วนี่ต้องเข้าใจความเป็นอนัตตาเป็นอย่างนี้เวลาเป็นอนัตตาแล้วเนี่ย ใครเป็นคนสังเกตว่าสิ่งนี้เป็นอนัตตานี่แหละพระเจ้าต้องการให้เข้าถึงสิ่งนั้นที่กำลังสังเกตสิ่งนี้เป็นอนัตตาการที่เราเห็นสิ่งนี้เป็นอนัตตาบ่อยๆเป็นตัวตนชั่วคราวเนี่ยไม่เที่ยงแท้ถาวรมีการแปรเปลี่ยนปุ๊บเห็นมากเข้าเนี่ยนะตัวการถอนอัศมิมานะความถือว่าตัวเราของเราออกจากสิ่งนี้จะเริ่มมั่นคงขึ้นมาก็เลยไปเข้าปฏิปทานะให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะสักกายะสักกายันตะแปลว่าความถือว่าตัวเราของเรากำลังยึดถือขันธ์ห้าว่าเนี่ยตัวเราของเราความถือว่าตัวเราของเราจะดับไปในปฏิปทาคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาซึ่งปฏิปทาตัวเนี้ยจะเห็นได้เพราะเห็นสิ่งนี้เป็นอนัตตาเป็นตัวตนชั่วคราวนะนั้นอนัตตาก็จะมีประโยชน์ตรงนี้การจะเป็นอนัตตาได้ก็ต้องมีอนิจจังแปรเปลี่ยนเห็นอนิจจสัญญาไม่คงที่รูปไม่คงที่แปรเปลี่ยนสิ่งใดที่เปลี่ยนสิ่งนั้นก็ดับดังนั้นตรงนี้ก็ยังไม่พูดเรื่องดับนะโยงจากเสื่อมมาก่อนแล้วมาพูดอนัตตานะเหมือนเว้นไว้ให้คิดได้คิดนิดหนึ่งนะในบางครั้งพระเจ้าจะตรัสเกิดเสื่อมเรื่อยๆไม่พูดดับบางครั้งพูดเกิดดับไม่พูดเสื่อมเผื่อไว้ให้เราได้คิดบ้างได้คิดเองบ้างนะดังนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นอนัตตาเป็นของมีชั่วคราวนะพระศาสดาก็เลยบอกการเห็นอย่างเนี้ยเรียกว่าอนัตตสัญญาสัญญาในความไม่ใช่ตนนะไม่ใช่ตัวตนดังนั้นการเห็นอย่างนี้จะใช้การคิดติดตึกก็ได้หรือเป็นการเฝ้ามองเฉยๆแต่การเฝ้ามองเฉยๆจะประณีตกว่าจะละเอียดกว่าละกว่าการที่ไปนึกคิดติดตึกเอาว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็แตกสลายนะเดี๋ยวมันก็หายไปนะแต่การเห็นโดยการที่เฝ้าดูคืออะไรคือเราดูลมหายใจนิ่งๆแล้วมันเปลี่ยนปุ๊บอยู่ที่เราจะสังเกตรูปหรือสังเกตนามหรือสังเกตอะไรละเราก็สังเกตเป็นตัวทีละตัวเท่ากับว่าทุกตัวตนของมันเนี่ยมีชั่วคราวหมดเลยแต่ไม่ต้องนั่งคิดหรือปรุงแต่งอะไรนั่งดูมันเฉยๆเปลี่ยนดึงกลับมาเปลี่ยนดึงกลับมาเดี๋ยวมันสรุปได้เองแหละไอ้นี่เคยตั้งอยู่หายไปแล้วตรงโน้นเคยเกิดอยู่เคยตั้งอยู่หายไปแล้วเห็นไหมตัวตนมันมีชั่วคราวหมดเลยนั้นเราก็เห็นได้เป็นปัจจตังของเราสิ่งนี้มันจะยืนยันถึงความที่คนนี้พูดจริงและคนนี้มีตัวตนจริงแน่เพราะเรายืนยันได้ว่าเราก็มีคนข้างๆเราก็มีเห็นเหมือนกันไหมเหมือนกันข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังของเรามีเหมือนกันหมดเลยมันเป็นมาตรฐานจริงๆนะคนรวยคนจนคนแก่คนเฒ่าเด็กเล็กมีหมดเลยมาตรฐานเดียวกันอสุภสัญญาทีนี้ไปดูอสุภสัญญาเป็นไฉน อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายนี้นั่นแหละเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นไปเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงมามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละกรรมฐาน5เขาตัดมาจากตรงนี้1 2 3 4 5นะเกสาโลมานาขาตันตาตาโจอันนี้ตัดเองแล้วมาใส่คำว่ากรรมฐานเข้าไปนะก็คือพระศาสดาตรัสหมดนะ
เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าไล่ไป เราก็พิจารณาสิ่งเหล่านี้นะโดยความเป็นของไม่งามนะเป็นของไม่สะอาดเป็นของไม่งามนี่อสุภสัญญาอสุภสัญญาถ้าเราดูพระสูตรนี้ก็แค่นี้เองเหรอพอไปดูพระสูตรอื่นมีอสุภะภายนอกเข้าไปอีกเห็นศพที่ทิ้งไว้ในป่าช้านะอืดพองน้ำเหลืองน้ำหนองไหลหนอนบ่อนชัยแรงกาจิกกินเหลือแต่เอ็นลึงรัดเหลือแต่กระดูกกระจัดกระจายเลี่ยลายไปก็จะมีแตกลูกออกไปอีกอสุภะนี่นะแต่อันนี้พระศาสดาก็ตรงนี้ก่อนนะ เวลาสังเกตดูเวลาถ้าเราไปดูอสุภะในพระสูตรอื่นที่พูดถึงอสุภะในภายนอกเนี่ยศพในภายนอกจบสุดท้ายพระศาสดามักจะบอกก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้ว่ากายเนี่ยก็เป็นเหมือนอย่างนั้นเช่นกันแต่ถ้าเราพิจารณาตรงนี้เราก็ไม่ต้องวิ่งไปพิจารณาข้างนอกก็ได้เพราะถ้าพิจารณาข้างนอกต้องอย่าลืมตัวเรานะอานนท์อาทินวสัญญาเป็นไฉนนะอยู่ป่าอยู่คนไม้อยู่เรือนว่างพิจารณาดังนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากเพราะฉะนั้นอาพาธต่างๆจึงเกิดขึ้นในกายนี้คือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกายศีรษะใบหูปากฟันโรคไอโรคหืดหวัดนะเนี่ยพระศาสดาก็บัญญัติโรคต่างๆเยอะมากอาพาธมีอะไรเป็นเหตุ มีเสมหะเป็นเหตุนะมีดีมีลมนะอันเกิดแต่ฤดูแปรปรวนบริหารกายไม่สม่ำเสมอออกกำลังไม่สม่ำเสมอก็เป็นปัญหาอีกออกกำลังเกินก็เป็นปัญหาอีกแต่อันนี้อันเกิดแต่วิบากของกรรมนี่นะนี่ก็มีด้วยนะหมอดูไม่ออกนะจะตรวจไม่เจอว่ามันเป็นอะไรในหลายๆกรณีที่หมอตรวจไม่เจอนะไม่รู้เป็นอะไรแต่ง่อยเปี้ยเสียขาไปแล้วนั่งรถเข็นไปแล้วน้ำลายยืดไปแล้วแต่ไม่รู้อยู่ๆก็เป็นค่อยๆอ่อนแรงไปเรื่อยๆนะเกิดแต่ความหนาวความร้อนความหิวความกระหายปวดอุจจาระปัสสาวะนี่เป็นโทษของกายนี่อาทินวะการเห็นโทษอัสสาทะรสอร่อยสัญญาการหมายรู้ซึ่งสิ่งนี้ไปดูปหานสัญญาพระองค์บอกอานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ถึงความไม่มีซึ่งกามวิตกอันเกิดขึ้นแล้วย่อมไม่ยินดีย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดไปถึงความไม่มีซึ่งพยาปาทวิตก
อันแรกเนี่ยจัดการกามวิตกก่อนแล้วก็จัดการพยาปาทวิตกอันต่อมาจัดการวิหิงสาวิตกนี่คือวิตกอกุศลวิตก3อย่าง ดังนั้นในพระสูตรที่พระศาสดาอธิบายว่ากามวิตกเป็นธรรมมีเหตุเกิดนะเกิดจากอะไรอาศัยนี้จึงมีนี้อาศัยนี้จึงมีนี้ไล่ไปการพยาบาทเบียดเบียนนี่คือวิตก3อย่างเกิดขึ้นแล้วนะก็ไม่ยินดีละบรรเทาทำให้หมดไปเรียกว่าปหานสัญญาดังนั้นถ้าเราจะประหารกิเลส ให้ประหาร3ตัวนี้เป็นหลักการพยาบาทเบียดเบียน ทีนี้เวลาประหารก็เพราะว่ากามวิตกมันมีหลายระดับตั้งแต่กามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะถ้าประหารไม่หมดไม่ครบมันก็มาอีกนะก็ต้องประหารให้ครบถึงสังกัปปะเลยนะนี่เป็นอย่างนี้ ต้องประหารให้ครบ อันนี้ก็เป็นปหานสัญญาเนี่ยพอคำพุทธเจ้าเป็นระบบเนี่ยมันก็เลื่อนดูมองปั๊บมันก็ง่ายเนาะมันยากนะที่คนจะทำคำพูดได้เป็นระบบระเบียบอย่างนี้อารัญโยเนี่ยสู่ป่ารุกขมูลคโตสู่คนไม้สู่เรือนว่างสุญญาคาระเวลาเราเห็นสิ่งใดเป็นอนัตตาเนี่ยอันนี้จะเริ่มเข้ามาพูดถึงผู้ที่สังเกตแล้ว พอเราเห็นครบไปเรื่อยๆเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณปุ๊บเนี่ยเราเริ่มที่จะเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่ของเราละไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเราก็จะเริ่มเห็นและรู้สึกว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่สงบระงับปราณีตธรรมชาติที่สังเกตสิ่งนี้เกิดดับเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามันมีธรรมชาติหนึ่งต้องไม่เกิดดับนะเพราะมันรู้สิ่งนี้เกิดดับตลอดอย่างสมมุติเวลาเราดูรูปเกิดดับเนี่ยเราก็มีนามธรรมเป็นแบ็คเหมือนใจมีอยู่ตลอดแต่พอมาดูใจใจก็เกิดดับแต่พอมาดูใจเกิดดับมันต้องมีไอ้คนที่ดูใจที่มันยังอยู่ตลอดไม่ได้ดับไปพร้อมกับใจแสดงว่าธรรมะตรงนี้มีแน่ก็เลยจะเห็นว่าเมื่อความวิราคะเนี่ยการจางคลายหรือคลายความกำหนัดนะสัญญาในส่วนนี้กำหนัดพอใจในขันธ์ทั้ง5เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย จิตจะเริ่มมองเห็นแล้วว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นปราณีตเห็นธรรมชาติหนึ่งแล้วว่ามันมีแน่นะเป็นธรรมที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงคือความยึดมั่นทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานหรือนี้ก็จะบอกว่า ตัณหักขโย
คือตัณหาสิ้นไปวิราโคนิพพานันติก็จะให้ดูบาลีไปด้วยว่าเนี่ยคำว่าบอกว่าและกองทุกข์เนี่ยก็คือจริงๆเขาใช้คำว่านิพพานเราจะเห็นว่าในสำนวนจากพระโอษฐ์ก็จะไม่อย่างนี้ก็จะบอกเป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานคือจะเอาคำตรงๆเลยเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นธรรมะที่สำลอกกิเลสธรรมชาติเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ยาวเลยสิ้นตัณหาอยู่ตรงนี้ปิราโคนะนิพพานันติใช้ศัพท์หลายคำเหลือเกินนะจริงๆก็ตรงๆก็ได้นะบางสำนวนก็บอกเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความจางคลายเป็นนิพพานนะนี่ก็ไล่มาก็ให้ดูว่าฝากไปดูบาลีด้วยนะนี่ก็คือนะวิราคะสัญญานะนิโรธสัญญาเป็นไฉนนิโรธสัญญา นิโรธสัญญาในตรงนี้จะหมายถึงสภาพของผู้ที่รู้แจ้งแล้วเพราะนิโรธเนี่ยจะมีสองนัยยะถ้าโยมไปเห็นในพระสูตรอื่นก็จะเจอว่ามีคนถามพระศาสดาว่าคำว่านิโรธนิโรธหมายถึงนิโรธแห่งอะไรพระเจ้าค่ะพระองค์ก็จะบอกว่าหมายถึงนิโรธของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ก็คือนัยยะหนึ่งนะคือความดับแห่งรูปความดับแห่งเวทนาสัญญาสังขารแห่งวิญญาณนั่นคือให้รู้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยมีความดับแต่ขณะเดียวกันเมื่อขันธ์ห้าดับแล้วเนี่ยก็จะเป็นนิโรธโดยนัยยะอีกนัยยะหนึ่งก็คือนั่นสงบนั่นระงับนั่นประณีตนะพอขันธ์ห้าดับไปแล้วเนี่ยนิโรธโดยนัยยะที่สองเนี่ยก็คือนิพพานนั่นเอง ก็เป็นชื่อแทนนิพพานด้วยเหมือนกันนะอันนี้จะเอาไปตอบในเรื่องอริยสัจสี่ได้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคถ้าเรียงอย่างเนี้ยนิโรธหมายถึงความดับแห่งขันธ์ห้านะสมุทัยคือความเกิดขึ้นแห่งขันธ์ห้ารู้ว่าขันธ์ห้ามีเกิดขันธ์ห้ามีดับเห็นอย่างนี้เป็นมรรควิธีเพื่อการเดินนะ จากนั้นจะมีที่พระองค์บอกพระองค์ก็ค่อยๆเชื่อมว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยทุกข์กำหนดรู้นะสมุทัยต้องละนะอันนี้ต้องทำให้แจ้งนะมรรคต้องทำให้เจริญนะแต่พอมาอีกอันหนึ่งพระองค์บอกว่าสิ่งที่ต้องกำหนดรู้นะสิ่งที่ต้องละคืออะไรนะแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เจริญและสิ่งที่ทำให้แจ้งสลับเอาเจริญขึ้นมาก่อนแล้วเอาทำให้แจ้งมาอยู่ทีหลังนะซึ่งทำให้เจริญนะถ้าเทียบกันนั้นก็คือต้องเป็นมรรคและทำให้แจ้งก็ต้องเป็นนิโรธนะอันนี้ต้องกำหนดรู้ก็เอาความหมายของอันเนี้ยมาแตกไปอีกพระสูตรหนึ่งแล้วก็สลับกันกับ
มรรคกับนิโรธเอามรรคขึ้นก่อนอนิโรธมาต่อท้ายแต่นิโรธตรงเนี้ยจะเป็นอีกนัยยะหนึ่งละเป็นนัยยะของการเมื่อมรรคเจริญแล้วก็คือได้นิโรธนะฉะนั้นถ้าจะเต็มก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแล้วก็นิโรธอีกทีซึ่งพอพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ก็เท่ากับว่าท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเพราะท่านก็บอกว่าอย่าสลับนะแต่ท่านสลับตรงนี้ท่านก็ไม่เอาตรงๆว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่เอาความหมายของตรงนี้มาเอามาสลับตรงนี้เห็นนะซึ่งตรงเนี้ยจะพระสูตรตรงนี้จะน้อยมากน่าจะ1 หรือ 2พระสูตรแค่นั้นท่านรู้ท้ายก็เลยบอกอันนี้เป็นพระสูตรพิเศษแต่จริงๆก็ตรงนี้ก็คือพระสูตรที่แตกนัยยะของนิโรธเนี่ยออกเป็น2นัยยะนั้นนัยยะแรกก็คือการดับไปของขันธ์5และนัยยะที่2ก็คือนิโรธคือนิพพานซึ่งหลายคนเนี่ยโดยนัยยะแรกเนี่ยก็มักจะบางคนก็จะมีข้อสงสัยทำไมนิพพานต้องมาก่อนมรรคทำไมมรรคไม่ทำก่อนล่ะแล้วจึงนิโรธเพราะเขาไปหยิบความหมายของนิโรธคือคำว่านิพพานเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมนิพพานมันได้ก่อนเจริญมรรคเวลาไปดูอริยสัจสี่แบบแรกก็จะมีบางคนสงสัยแบบนี้นะแต่นั่นคือไม่ใช่นิโรธตรงนั้นเนี่ยคือการดับของขันธ์ห้าต้องเห็นก่อนนะแล้วก็มาเจริญมรรคแต่ตรงเนี้ยยังไม่จบต้องสุดท้ายต้องมีนิพพานคือนิโรธอีกทีปิดท้ายตัวมรรค8จึงยังไม่จบจึงมีมรรคประกอบด้วยองค์10เป็นของอรหันต์นะสัมมาญาณะแล้วก็สัมมาวิมุตติ เป็นอรหันต์ประกอบด้วยองค์10นะพระศาสดาก็เอามาอันนี้ต้องกำหนดรู้นะอันนี้ต้องละนะอันนี้ต้องทำให้เจริญอันนี้ต้องทำให้แจ้งก็เลยเหมือนอริยสัจสี่สลับกันนะจริงๆก็คือไม่ได้สลับหรอกแต่เป็นนัยยะที่เพิ่มมากขึ้นของคำว่านิโรธนิโรธสัญญาตรงนี้ก็เลยเหมือนกับเป็นนัยยะที่2ดังนั้นนิโรธสัญญาตรงนี้พระองค์จึงบอกว่าบอกเหมือนกับวิราคะสัญญาก็คือนั่นสงบนั่นระงับนั่นปราณีตนะคือทำเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวงทำเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาเป็นความดับนะเป็นนิพพานนี่เรียกว่านิโรธสัญญาทีนี้ไปดูสัพพะโลเกอนัพพิรตสัญญาโลกทั้งปวงเนี่ยไม่มีอะไรน่ายินดีหรอกก็จะมีสำนวนว่าไม่ยินดีในโลกทั้งปวงก็มีแต่ว่าไม่ยินดีมันก็แหมมันเหมือนเป็นการไม่ยินดีมันก็ดูว่าสำนวนนี้มันจะไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เหมือนเราไปสร้างความไม่ยินดีนะอีกสำนวนหนึ่งก็จะเหมือนกับวางความยินดีหรือวางความพอใจในโลกทั้งปวงอันนี้น่าจะเข้าท่ากว่านะเนี่ยหรือสิ่งทั้งปวงเนี่ยไม่มีอะไรที่จะน่ายินดีน่าพอใจเท่ากับเป็นการวางความพอใจดีกว่าความไปสร้างความไม่ยินดีให้เกิดขึ้นนะอันนี้จึงเป็นสัพพะโลเกอนัพพิรตสัญญาภิกขุในธรรมวินัยนี้ละอุปทานเนี่ยอันเป็นเหตุให้เกิดความตั้งมั่นถือมั่นอนุสัยแห่งจิตย่อมงดเว้นย่อมไม่ถือมั่นอะไรในโลกทั้งปวงเนี่ยไม่เอาวางความพอใจในโลกทั้งปวงเลยไม่เอา
ทั้งรูปและนาม อันเนี้ยถ้าใช้เนี่ยก็ต้องเก็บให้หมดนะไล่ตั้งแต่นะบุตรภรรยามารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรนะทรัพย์นะยศถาบรรดาศักดิ์โลกธรรม8ทั้งหมดเลยแล้วก็กามคุณของมนุษย์กามคุณนั้นเป็นทิพย์นะก็ต้องไล่ไปเรื่อยทีนี้เรามาดูอันต่อมาสัพพะสังขาเรสุอนิจจสัญญา บางสำนวนก็จะใช้ว่าเห็นสังขารทั้งปวงโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะอันนี้ก็น่าจะตรงๆเลยเพราะตรงๆกับตัวชื่อนะของอันนี้ลองไปดูของมหาจุฬาสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญาเหมือนกันสัพพะโลเกนะพิรัตตะสัพพะโลเกน่าจะแปลได้ดีกว่าอันนี้บอกว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้ละอุปทานในโลกที่เป็นเหตุตั้งมั่นยึดมั่นเป็นอนุสัยแห่งจิตน่าจะดูดีกว่าอันนี้นิดหนึ่งอันนี้จะไม่ดีตรงนี้คำว่าละอุบายเนี่ยก็อาจจะงงๆจริงๆน่าจะเป็นการมีอุบายวิธีในการที่จะละนะทีนี้มาดูสัพพสังขาเรสุอันนี้ก็นะอึดอัดระอาเกลียดชังนะอึดอัดระอารังเกียจในสังขารทั้งปวงนะจะเป็นเหมือนกับที่พระศาสดาบอกเรื่องที่ขนไก่ย่อมหดกลับงอกลับเมื่อถูกความร้อนเนี่ยก็จะเหมือนกับไม่ได้ไปพอใจไปยินดีแล้วนะแล้วพระองค์ก็บอกเนี่ยผลแห่งการภาวนาได้ละได้รับผลละก็จะเริ่มวางความพอใจได้นะอันนี้ก็จะสำนวนไม่ค่อยเหมือนกับจากพระโอษฐ์นิดหนึ่งอันนี้ให้ดูเปรียบเทียบของอีกสำนักหนึ่งที่เขาแปลสุดท้ายอานาปานสติง่ายกว่าเพื่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก นั่งรู้ลมอย่างเดียวนะ
ไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้าหายใจออกไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างนั่งคู่บัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้าหายใจออกที่เขียนสติ16ขั้นอะไรนี่มันแบ่งกันเองนะอันนี้เริ่มเป็นสาวกภาสิทธิ์มาตัดแบ่งสัดส่วนกันเองแล้วบางฉบับจะเป็น32ขั้นนะก็ตัดไม่เท่ากันอันนี้เป็นตัด16นะถ้าพระศาสดาก็จะตัดกลุ่ม4คือกายเวทนาจิตธรรมนะอันนี้ก็ไล่ไปตามสูตรคือหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ไล่ไปนี่เรียกว่าอานาปานสติไล่สติปัฏฐาน4เลยจนถึงสลัดคืนนะถ้าเธอเข้าไปหาแล้วกล่าวสัญญา10ประการนี้แก่กิลิมานนท์เนี่ยข้อที่อาพาธของกิลิมานนท์เนี่ยจะพึงสงบระงับโดยพลันเพราะได้ฟังสัญญา10ประการเนี่ยก็จะเป็นฐานะที่มีได้อาพาธจะค่อยๆระงับไปตามควรแก่ฐานะนั้นของจากพระโอษฐ์ก็จะมาปรับสำนวนนิดหนึ่งเพราะท่านจะมองว่าโอ้โหเนี่ยพอฟังปุ๊บอาพาธหายพับเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นว่าอาพาธจะระงับไปตามควรแก่ฐานะมากกว่าไม่ใช่เป็นฐานะที่มีได้ว่าอาพาธจะระงับโดยพลันแค่แปลงนี้ก็ให้ความหมายต่างกันแล้วนะเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าโอ้โหอภินิหารเนี่ยจะออกไปอภินิหารมากเลยนะจากนั้นพระนนท์ก็เรียนสัญญา10ประการแล้วก็เข้าไปสู่ที่อยู่ของพระกิลิมานนท์กิลิมานนท์ก็อาพาธระงับนะอันนี้ก็เรื่องสัญญา10ประการนะขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับถือว่าคุ้มค่ามากกับการรอคอยสัญญา10ประการผมว่าเกินมา44ปีได้เจอพระสูตรนี้ก็คุ้มแล้วล่ะฮะมันเป็นการรวมฮิตทุกอย่างแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่อาพาธอย่างเดียวน่าจะถึงขนาดการกระทำกาละด้วยซ้ำจะได้ฟังสัญญา10ประการนี้ยิ่งใหญ่มากผมจะลองผูกอย่างนี้พระอาจารย์ช่วยคอมเมนต์ว่าเป็นยังไงฮะแปลว่าสัญญา10ประการเนี่ยพระองค์เริ่มจากอนิจจสัญญาเนี่ยเป็นภาพใหญ่ของขันธ์5ก่อนว่าไม่เที่ยงนะแล้วลงมาที่อนัตตสัญญาคือภาพของรูปเจาะรูปละรูปเป็นหลักละแต่ว่าแน่นอนมีขันธ์5แต่ขยายความที่รูปที่พระอาจารย์บอกแล้วก็3-4เนี่ยก็อสุภะอทินวะเนี่ยเริ่มเตรียมพร้อมความรูปให้เบื่อเลยให้เบื่อรูปเต็มที่เพราะพระองค์โฟกัสรูปแล้วก็เบื่อแปลว่าในขั้นตอนเนี่ยพระองค์ให้รู้ขันธ์5โดยความไม่เที่ยงและอนัตตาเพื่อให้จัดการสังโยชน์1ก่อนสักยทิฏฐิเนี่ยให้จบก่อนให้เรียบร้อยละหลังจากนั้นมาเล่นตัวรูปขันธ์ละซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของปุถุชนพอเล่นอทินวะไปเรียบร้อยเสร็จพ
พระองค์ก็เล่นตัวที่ 5 คือปหานสัญญาซะเลยการพยาบาทเบียดเบียนจากการสังโยชน์4กับ5ไปเลยแต่ว่าการพยาบาทเรียบร้อยเลยละให้ได้ซะเราจะเห็นเป็นลำดับเลยนะผมมองว่าเป็นลำดับแล้วก็หลังจากปหานไอ้4-5สิ้นแล้วเนี่ยก็จะเกิดไอ้ความจางคลายแล้วก็ความดับของนิโรธเนี่ยตัวจางคลายและดับเนี่ยผมเข้าใจเองนะครับว่ามันน่าจะยังอยู่ในกรอบของจิตกับขันธ์ทั้ง4อยู่ในช่วงนี้พอการดับปุ๊บไปที่ตัวที่8เนี่ยที่มันพูดยากๆเนี่ยนะฮะคือวางความพอใจในรูปและนามประเด็นที่พระอาจารย์บอกในนามเนี่ยแปลว่าพระองค์กำลังจะให้วางความพอใจในอุทธัมภาคียสังโยชน์ละในรูปราคะอารูปมานะอุทธัจจะเนี่ยนี่คือการวางตรงนี้ไปให้หมดแปลว่ากำลังเล่นนามละหลังจากนั้นตัวที่9เนี่ยก็ยากอีกตัวหนึ่งนะฮะเราคงไม่พูดถึงคือเห็นสังขารด้วยความไม่เที่ยงเนี่ยแปลว่าพระองค์กำลังพอวางตรงนั้นปุ๊บเล่นถึงอุทธัจจะซึ่งสัญโยชน์9แล้วพระองค์ก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยกำลังพูดถึงความเป็นสังขตะเลยคือกำลังวางทั้งสังขตะเลยว่าสังขารไม่เที่ยงถ้าวางตัวนี้ได้พวบเนี่ยอวิชชาจะต้องละได้ละเป็นตัวสุดท้ายเพราะแล้วก็สัตตานังก็จะเป่งกลับมาเป็นที่เดิมส่วนอานาปาเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนกับผมเข้าใจว่าเหมือนกับเป็นตัวครอบจักรวาลพยุงไปก่อนพยุงอาการไปโอ้ลืมแล้วก็โยนสติปัฏฐาน4ไปเหมือนว่าถ้ายังไม่ได้คุณก็มาอยู่กับลมไปก่อนแล้วสักพักก็กลับมาทบทวนใหม่เล่นสักยทิฏฐิใหม่คือมองจากสัญญา9ประการเนี่ยเล่นแต่สังโยชน์ทั้งนั้นเลยฮะดัดสังโยชน์ทั้งโอลัมพายสังโยชน์แล้วก็อุทธัมพายสังโยชน์แล้วก็อนาปามาพักก่อนอะไรอย่างนี้อันนี้พอจะรับฟังใช่ประมาณนี้ได้ยอดเยี่ยมเพราะบางทีไม่ใช่ว่าคนบางคนเนี่ยปั๊บพัวหลุดเลยไม่หลุดก็มีไม่หลุดก็มาพักอนาปาก่อนใช่ไหมอยู่เบาๆสบายๆนิ่งๆเป็นอุเบกขาไปก่อนแล้วก็มาเล่นใหม่ใครควรใหม่ผมเลยมองว่าสัญญา10ประการที่พระองค์ให้พระอานนท์ไปหาคิริมานนท์เนี่ยผมว่านี่คือทั้งหมดของพุทธศาสนาเลยครับที่กลั่นออกมาว่าเอาเด็ดไปเลยอันนี้ถึงผมว่าสุดยอดมากก็เลยพอฟังพระอาจารย์อธิบายตอนแรกก็อ่านเองนะครับแต่ก็เหมือนกับผ้าไม่อุ้มน้ำอะฮะพอพระอาจารย์มาปุ๊บเหมือนฟองน้ำเลยมันดูดเข้าไปอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นพอพระอาจารย์พูดแล้วเราชัดมากก็เลยเดี๋ยวจะกลับไปอ่านแล้วทบทวนแล้วก็พยายามอธิบายให้มันเป็นลักษณะของการเล่นสังโยชน์เนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่ทำให้เราขูดเกากิเลสได้ถึงแล้วก็ตอนที่เราท่องพระสูตรเนี่ยมันจะเป็นการเอื้อในการขูดเกากิเลสสังเลกธรรมมันจะแข็งแกร่งมากถ้าเราเข้าใจในอัตในธรรมขนาดนี้นะครับขอบคุณพระอาจารย์ครับตัวนี้ยังใช้กับภิกขุอีกว่านะจิตของพวกเราจะเป็นจิตที่ได้รับการอบรมแล้วด้วยสิ่งสมควรแก่บรรพชาอกุศลธรรมลามกที่เกิดขึ้นแล้วจักไม่รัดรึงจิตตั้งอยู่เห็นนะอกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าให้มันผูกกับจิตของเราไปนะจิตของพวกเราจะเป็นจิตได้รับการอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาการที่บอกอบรมจิตฝึกจิตเรียนรู้จิตเนี่ยมักจะพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บพอรู้คำพุทธเจ้าไม่สุดก็นึกว่าได้จิตที่ถูกขัดฟอกแล้วประภัสสอนใสสะอาดมาเป็นของเรานะจริงกลายเป็นว่าก็ต้องทิ้งตัวจิตเองทั้งก้อนอีกเหมือนกันจิตของพวกเราจักเป็นจิตที่ได้รับการอบรมแล้วด้วยอนัตตสัญญาจิตของพวกเราจักเป็นจิตที่ได้รับการอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาเพื่อไม่ให้จิตมาเกาะในรูปธาตุนะไม่ให้พอใจในรูปธาตุก็ทำลายซะเหวี่ยงมาเห็นอาทินวะนะจิตของเราจักเป็นจิตที่อบรมแล้วด้วยอาทินวสัญญาจักเป็นจิต
รู้ความประพฤติชอบความประพฤติไม่ชอบของสัตว์โลกแล้วนะได้รับอบรมด้วยสัญญานั้นจิตของพวกเราจักเป็นจิตรู้ความเจริญและเสื่อมของสัตว์โลกแล้วสัตว์โลกก็เจริญด้วยความเข้าไปนะยึดมั่นแต่สิ่งที่สัตว์โลกเข้าไปยึดเนี่ยเป็นของแปรเปลี่ยนได้รับการอบรมแล้วด้วยสัญญานั้นจิตของพวกเราจะเป็นจิตที่รู้ความเกิดและความดับแห่งสังขารโลกได้รับอบรมแล้วด้วยสัญญานั้นจิตของพวกเราจะเป็นจิตที่อบรมแล้วด้วยปหานสัญญาวิราคะสัญญานิโรธสัญญาตรงนี้ก็ดึงมาหลายอันในสัญญา10ประการบอกว่าอันเนี้ยเป็นที่เหมาะสมแก่ภิกขุแล้วล่ะเหมาะสมกับผู้ที่เข้ามาบวช